อยู่ที่คาเฟ่มหาไทยพารานะคะทุกคนตอนนี้เราอยู่กลางน้ำนะคะเรากำลังจะกลับฝั่งกันไปเหนื่อยไหมไปเลยนะใส่ล้อมหน้าไม่เหนื่อยถูกแล้วไปเหนื่อยไหมจ๊ะโกหกหน่อยไม่เหนื่อยนะไปแล้วก็เลยเข้าฝั่ง